ครับเป็นกระดีเลนจัดสีเขียวนะครับนี่ครับโอ้ยเลือดนี่ก็เป็นปลาช่อนนะครับใส่บ่อสวยเลยครับขัดเข้าไปก่อนนี่ครับสภาพหมายก็เป็นคลองนะรับประทานทั่วไปครับนี่ครับโอเคครับสภาพหมายวันนี้ก็ลองตีดูครับฝากผลงานก็ดีเรียนจับด้วยครับใช้งานง่ายได้ตัวเร็วยอดครับ